This is a Chucky โอ Beat เคหวังว่า production. เสียงแอร์จะไม่เข้า วันนี้จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับเลนส์ของกล้อง GH5 ที่ใช้อยู่หน่อยดีกว่า เพราะมีหลายคนถามมาเหมือนกันว่าใช้กล้องอะไรถ่ายใช้เลนส์อะไรถ่ายทำไมภาพถึงเป็นแบบนี้ ก็มี3เลนส์ที่ใช้หลักๆด้วยกัน เราเวลาไปเที่ยวหรือถ่ายงานอะไร เราใช้เลนส์อะไรบ้าง3เลนส์นี้ เป็นเลนส์โปรดเลยที่เอาไว้ใช้กับ GH5 เลนส์แรกคืออันนี้ยี่ห้อมิตาคอนแต่มันมีชื่อจีนน่าจะจองหยีมั้งไม่รู้อ่านยังไง แต่แบบเป็นเลนส์จีนถูกมากแมนนวลทุกอย่างระยะ25มิลลิเมตร f 0.95 f 0.95 บางคนก็บอกว่าจริงๆมันคือ f 1.1 ก็แต่ว่าแบบคือเปิดรูรับแสงไม่กว้างมาก low light ดีมากๆระยะ25มิลลิเมตรก็คือ50มิลลิเมตรใน full frame equivalent ในเรื่องของ field of view นะว่าแบบมัน crop ไปแคบเท่าไหร่จุดเด่นของเลนส์นี้ก็คือ1เลยราคาจริงๆมันราคาหมื่นต้นๆ11,000 12,000มั้งบาทนะแต่ว่าอันนี้ซื้อมาตอนลดราคาน่าจะ Black Friday ปีไหนปีนึงนี่แหละก็เลยได้มาในราคาประมาณ 9,000 กว่าบาทถือว่าแบบโอ้ยคุ้มอ่ะจุดเด่นที่2ก็คือ aperture ring หรือว่าวงแหวนที่เอาไว้เปลี่ยนรูรับแสงเนี่ยมันเป็นแบบ stopless หรือว่ามันไม่มีกึกคือเราไม่โดนจำกัดว่าเราต้องอยู่ที่ f 0.95 เท่านั้น 1.4 เท่านั้น 2 เท่านั้นอันนี้คือแบบทุกอย่างสมูทหมดเลยปรับได้ละเอียดมากแล้วหนืดดีด้วยเหมาะสำหรับเวลาถ่ายวิดีโอแล้วไม่อยากให้คนเห็น exposure เราเปลี่ยนแบบจากสว่างเข้าไปมืดอะไรอย่างนี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนตามที่เราหมุนเลยได้เลยโฟกัสริงก็หนืดดีด้วยมีน้ำหนักทำให้แบบไม่ไปกระแทกแล้วมันหลุดโฟกัสโดยบังเอิญเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอสุดๆเลยจุดเด่นอย่างที่3ก็คือ อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับการถ่ายรูปเท่าไหร่แต่ว่าแบบมันสีเงินแล้วมันทำจากโลหะน้ำหนักดูแข็งแรงสวย แค่นั้นแหละแล้วก็เลนส์นี่นะในเมื่อมันเป็นเลนส์จีนแล้วบอกว่าเป็นเมาส์ไมโครโฟโตสที่ออกแบบมาให้ใช้กับไมโครโฟโตสได้แต่ว่าก็มีกล้องไมโครโฟโตสบางตัวที่ไม่ได้รองรับเลนส์นี้อย่างอันนี้ OMD EM5 Mark 1ก็ถึงแม้จะเป็นกล้องไมโครโฟโตสเหมือนกันและเลนส์ไมโครโฟโตสมันไม่ซัพพอร์ตกันเพราะว่า OMD EM5 Mark 1อันนี้มันไม่มีพื้นที่พอที่จะให้เลนส์เข้าไปได้โดยไม่ชนกับโครงสร้างภายในของกล้องก่อนใครจะซื้อก็ระวังหน่อยแล้วกันเช็คที่เว็บก่อนว่ากล้องที่ตัวเองมีใช้กับเลนส์นี้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าใช้ได้นะใช้สนุกมากเล็กถูกภาพโอเคเลยความคมโอเคเหมือนกันนะแล้วโลไลท์นี่เจ๋งมากๆ f 0.95 เดี๋ยวจะเอารูปตัวอย่างให้ดูต้องบอกก่อนว่าฝาเลนส์ที่มิตาคอนให้มาเนี่ยมันเกลียวไม่ค่อยแน่นนะมันเกลียวน้อยมากมีเสี้ยวเดียวเองท้ายเลนส์ก็เกลียวน้อยอยู่แล้วอะจะเอาฝาเลนส์แท้ๆของ Micro Four Thirds อย่างอันนี้คือ Sigma Panasonic ทำฝาคล้ายกันมากเลยเกลียวดีมาใส่ก็แบบโดนนิดเดียวหลุดแล้วหลุดเลยอุ้ยรับทันฝาของมิตาคอนไปใส่กับเลนส์อื่นก็พอแน่นอยู่นะแต่แบบยังไม่รู้สึกปลอดภัยเท่าใช้ฝาของ Panasonic หรือว่า Sigma เองอ้าวสปอยซะแล้วเลนส์ที่2ก็คือนี่เลย Panasonic Lumix 35-100 มิลลิเมตร f 2.8 Mark 2เมื่อกี้เรา cover ระยะ normal ไปแล้ว25มิลลิเมตรก็คือ50มิลลิเมตรใน full frameส่วนอันนี้ก็คือเลนส์ซูมเทเลโฟโต้มั่ง
35ถึง100ก็เหมือน70ถึง200ของ full frame ซึ่งถ้าใครใช้ full frame ก็จะรู้ว่าเลนส์ใหญ่เท่านี้เลยซึ่งแบบต้องเกะกะต้องแบกหนักเหมือนกันนี่มาโครโฟกัสเท่านี้เองเทียบกับเท่านี้ซึ่งอันนี้เหมาะกับการถ่ายพวกงานที่แนวแบบลุยๆรันอันกันที่เราแบบไม่ได้มีเวลามาเซตนู่นนี่มากพอซูมได้แล้วมันแบบยิ่งซูมเยอะภาพก็ยิ่งแคบลงแล้วเราจะแบบแยก subject ของเราจากสิ่งรบกวนภายนอกข้างๆได้คือเราเน้นแค่สิ่งที่เราอยากจะถ่ายเลยจริงๆแล้วก็เหมาะกับการถ่ายงานคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่าสนับสนุนที่ให้ไปแอบถ่ายนะคือหมายถึงรับงานหรืออะไรอย่างนี้เหมาะกับงานคอนเสิร์ตเพราะว่ามันซูมได้ใกล้มาก35ถึง100ก็คือโอเคเลยงานคอนเสิร์ตเนี้ยมันมีหลายอย่างที่เราคาดเดาไม่ออกใช่ไหมบางครั้งแบบนักแสดงก็เข้ามาใกล้เราเลยจนเราต้องซูมออกให้เห็นภาพกว้างๆบางครั้งก็ไปสักไกลจนเราต้องซูมเข้าตามเข้าไปแล้วระยะ35ถึง100ก็ทำได้หลากหลายมากแทนที่จะเป็นใช้เลนส์อย่างบางอัน100ถึง300ซึ่งจะแบบทุกอย่างมันจะใกล้ไปหมดอันนั้นคือต้องมีพื้นที่ไกลจริงๆแล้วแบบรู้ตัวอยู่แล้วว่าจะถ่ายอะไรเจาะจงให้คนเดียวแต่อันนี้มันยังสามารถครอบคลุมภาพรวมทั้งหมดของเวทีได้ด้วยก็คือใช้งานได้หลากหลายมากและสิ่งที่พิเศษก็คือสวิตช์ตรงนี้มีการใช้สวิตช์เปิดปิด Power OIS หรือ Optical Image Stabilization ซึ่งในเลนส์มันก็จะแบบมีการสั่นให้แล้วถ้าใครใช้กับกล้องของ Panasonic บางตัวอย่างเช่น GH5 ที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างนิ่งคือยิ่งซูมไปภาพก็ยิ่งครอปเยอะใช่ไหมการสั่นอะไรนิดหน่อยในมือของเรามันก็จะเห็นง่ายขึ้นถ้าเป็นกล้องอื่นที่ไม่มี stabilization หรือเลนส์อื่นที่ไม่มี stabilization นะโอ้โหอย่างสั่นดูอย่างยากแต่อันนี้ใช้แล้วแบบเฮ้ยตกใจมากยังกระใช้แบบตั้ง tripod อยู่โดยเฉพาะเมื่อเปิดโหมด IS Lock ใน GH5 เดี๋ยวจะเอาภาพตัวอย่างให้ดูว่านิ่งแค่ไหนถึงแม้จะเป็นเลนส์แค่ f 2.8 แต่มันก็เป็น f 2.8 ตลอดช่วงตั้งแต่35ถึง100มิลเลยและยังสามารถให้แบ็กกราวด์เบลอได้ด้วยนะเพราะว่ายิ่งเราซูมเยอะเนี่ยแบ็กกราวด์ก็จะยิ่งเบลอง่ายในค่ารูรับแสงที่เท่ากันนะโอเคไปดูตัวอย่างกันว่าเบลอหลังแค่ไหนและใช้งานได้นิ่งแค่ไหนโอเคต่อมาเลนส์ตัวที่3เมื่อกี้เรา cover ระยะ normal ไปแล้ว25มิลก็คือ50ระยะ telephoto zoom ไปแล้วก็คือ35ถึง100ก็คือ70ถึง200ใน full frame ต่อมาเลนส์กว้างที่เราที่คู่ใจเราอันเนี้ยน่าจะชอบที่สุดเลยก็คือเลนส์ที่ใช้ถ่ายอยู่นี่เองเดี๋ยวเปลี่ยนเลนส์ก่อนเปลี่ยนเลนส์แล้วเลนส์นี้ไม่ได้ใช้นานมากมันคือคิดเลนส์เห็นเลยว่าเห็นไหมกว้างโอเคเลนส์กว้างที่เราถูกใจคู่ใจเราเลยสำหรับ Macro Four Thirds ก็คือ Sigma ดูมาหน่อยไม่ได้ใช้เลนส์นี้นานโอเค Sigma 16มิลลิเมตร f 1.4 นี่16มิล f 1.4 16มิลก็คือ 3.2 มิลลิเมตรใน full frame ก็สาเหตุที่เราซื้อเลนส์ระยะนี้เลยก็คือ1เราอยากได้เลนส์ไพรม์ที่ใกล้เคียงกับระยะ35มิลมากที่สุด
ถ้าจะให้35มิลจริงๆในไมโครโฟโตสก็จะเป็น 11.5 เพราะว่าหาร2ครึ่งหนึ่งแต่ว่าหาดูแล้วก็มีแต่เลนส์อื่นๆที่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่และแพงด้วยแล้วก็รูรับแสงไม่กว้างเท่านี้สามารถเป็น f 1.7 1.8 โดย Panasonic หรือ Olympus จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาด้วยแหละซื้อมาในราคาประมาณ 12,000-13,000 เองมั้งซื้อมาจากญี่ปุ่นพอได้ลดค่าโน้นค่านี้สำหรับนักท่องเที่ยวค่าภาษีค่าโบนัสบัตรนู่นนี่ด้วยเป็นเลนส์ที่ถูกใจมากคมกริบตอนแรกที่ซื้อมาเราใช้เลยอย่างแบบตกใจมากว่ามันคมเท่านี้สาเหตุ Sigma เนี่ยทำเลนส์นี้ให้กับกล้อง APS-C ด้วยและ Macro Four Thirds ด้วยซึ่งเวลาผลิตมาน่าจะแบบภายนอกน่าจะเหมือนกันหมดเลยแม้กระทั่งตัวเลนส์ด้วยต่างกันแค่อิเล็กทรอนิกส์ภายในอะไรอย่างนี้ซึ่งอย่างที่รู้กัน APS-C ใหญ่กว่า Macro Four Thirds สมมติเซนเซอร์เท่านี้ Macro Four Thirds เท่านี้และเลนส์ส่วนมากความคมกริบมันจะอยู่ที่ตรงกลางเลนส์ตลอดเสมออะในเมื่ออันนี้ออกแบบมาให้ใช้งานกับ APS-C ได้ด้วยแล้วถ้าเราคิดว่าความคมที่สุดน่าจะอยู่แค่ตรงกลางอะในเมื่อเราเอาภาพนั้นมาในเซนเซอร์ของ Macro Four Thirds แล้วความคมตรงกลางของมันจะแผ่กระจายไปทั่วคือมันครอบคลุมขนาดเซนเซอร์ Macro Four Thirds ด้วยนั่นคือสิ่งที่ทำให้เลนส์นี้กลายเป็นเลนส์ที่คมกริบแม้กระทั่งตอนเปิดกว้างสุดที่ f 1.4 ถูกใจมากๆหนักไปนิดนึงนะเวลาใช้ไปเที่ยวก็หนักนิดนึงเหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่า full frame ที่หนักกว่าโฟกัสริงวงแหวนโฟกัสนี้ก็มีความหนืดสมูทมากแต่ไม่ใช่ mechanical focus เป็น focus by wire ซึ่งก็จะหมุนได้รอบไปตลอดเลยไม่มีวันสุดแต่ว่าหนืดเหมาะสำหรับการถ่ายวิดีโอมากออโต้โฟกัสเร็วถูกใจรูรับแสงก็ f 1.4 กว้างถ้าเลนส์25มิลลิเมตรอันเนี้ยออโต้โฟกัสด้วยแล้วว่าอันดับในดวงใจเราน่าจะสูสีเลยแต่ว่าอันนี้เป็นแมนนวลหมดถึงแม้จะสว่างไม่เท่าแต่แบบการใช้งานเร็วถูกใจใช้ง่ายทำให้เราได้ภาพที่ต้องการไม่พลาดโอกาสในการถ่ายรูปหรือวิดีโอนั้นๆ3เลนส์นี้เป็นเลนส์ที่เราพกติดตัวตลอดเวลาไปเที่ยวเวลาถ่ายงานเป็นเลนส์คู่ใจเราเลยถ้าสำหรับใครที่อยากทำ channel YouTube ของตัวเองแนะนำเลยว่าถ้าเลือกได้เลนส์เดียวที่ไม่ใช่คิดเลนส์นะก็แนะนำ16มิลลิเมตรเลยเพราะว่ามันกว้างพอจะถ่ายตัวเองพูดกับกล้องได้อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเรายอมเหนื่อยซูมด้วยเท้าของเราเนี่ย ก็จะประหยัดค่าเลนส์ซูมนู่นนี่ไปหน่อยแต่ว่าถ้าใครมีงบพออันเนี้ยซื้อมายังไงก็ไม่ผิดหวังหรอก เปลี่ยนกล้องขึ้นกลับมาเลนส์นี้แล้วเห็นไหมกับข้างหลังเบลอให้เบลอสุดๆก็นี่ f 1.4 จะเอาแซมเปิลตัวอย่างจากเลนส์แต่ละอันให้ดูโอเคนั่นแหละนั่นก็คือวิดีโอนี้3เลนส์โปรดของเราที่ใช้กับ Panasonic Lumix GH5 กล้องวิดีโอที่โหดมากๆในราคาที่เฟรนลี่ถ้าเกิดใครให้ดูวิดีโอนี้และคิดว่าได้มีประโยชน์ได้รู้อะไรใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะฮะขอบคุณที่ดูวิดีโอจบจนถึงตอนนี้เราอาจจะไม่ใช่นักพูดที่ดีที่สุดเท่าไหร่เห็นไหมก็โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้า